โดรนมาแสดงแสงสีเสียงนะคะมาแล้วว้าวคนนะคะคนเล่นยิมนาสติกอะโอ้สวยมากเลยอะขนลุกเลยนะคะคุณเดวิดสมิธทำได้ยังไงคะเนี่ยสวยนะคะเขาบอกว่าให้ฝันเยอะๆนะคะฝันใหญ่เหมือนดวงดาวนะคะแล้วเราก็ไปเอื้อมดวงดาวกันนะคะเอื้อมดวงดาวให้ถึงดวงดาวเลยนะคะอย่าปล่อยให้ใครมาขโมยความฝันของเรานะคะจงฝันให้ไกลเหมือนดวงดาวที่เรากล้าที่จะไปเอื้อมถึงนะคะในการแสดงที่สวยสดงดงามมากเลยนะคะโดยใช้โดรนนะคะในการแสดงครั้งนี้ทั้งหมดเลยนะคะแปลสัญลักษณ์แปลภาพนะคะรูปภาพจบแล้วเอาโดรนไปแล้วค่ะโดรนไปแล้ว